มาพบกันอีกครั้งนะคะกับอีกคลิปนี้นะคะ วันนี้มาดูเด็กแกล้งหมาอันนี้คือแกล้งพาร์ทแรกนะคะเดี๋ยวดูเห็นไหมคะเป็นบ้าไปแล้วดูซะโอ้โหป้าเปิ้ลว่าไงคะดูตายหนูก็เล่นมันกันอย่างดีเห็นไหมรักอย่างดีเปิ้ลว่าเป็นสีโรคจิตเล่นแล้วคึกตลอดไปแล้วบาย